สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งครับน้ำครับกับลุงน้ำหนองชาแนลนะเราก็มาอยู่กันอีกครั้งกับเจ้าฮารุครับผมจะเอาของมาให้เจ้าฮารุกินนะใช่ไหมของที่ผมเตรียมเอาไว้นะฮะก็คือมะนาวครับใช่ครับผมจะให้มันกินมะนาวเรามาดูกันว่ารีแอคชั่นของแมวที่กินมะนาวเนี่ยจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยฮะเอาเลยฮารุแล้วลองกินดูแล้วพอผมเอาไปวางไว้แค่มันก็จะหนีนะเห็นไหมฮะมันมีกลิ่นอ่ะฮารุดูนะฮารุกินหน่อยเร็วฮารุฮารุเร็วฮารุ Nope ฮารุกินแล้วในเมื่อเจ้าฮารุมันไม่ยอมกินน้ำมะนาวนะ Nope วันที่ผมจะเอาวันนี้นะฮะจุ่มลงไปกับน้ำมะนาวนะแล้วมันจะต้องมากินแน่นอนเพราะว่าเนี่ยคือของโปรดของมันนะพอมันได้กินเนี่ยมันก็จะต้องมาซะทุกครั้งเลยเริ่มเหตุการณ์Bruh Bruh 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 Bruhเฮ้ยฮัลโหลนี่ฮัลโหลนี่